ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปอาตมาภาพจะได้นำพาท่านทั้งหลายได้เจริญสมาธิภาวนาไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนถ้าอยู่ในสถานที่ที่พอนั่งสมาธิได้ก็ให้นั่งลงกับพื้นถ้ายังไม่สามารถที่จะนั่งกับพื้นได้จะนั่งบนเก้าอี้ก็ตามที่ท่านจะสะดวกนั่งบนเก้าอี้มือวางบนหน้าขาหรือจะวางที่ตักก็ได้สำหรับผู้ที่นั่งกับพื้นขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายตรงดำรงสติให้มั่นเฉพาะหน้ามีสติกำหนดไว้ที่ลมหายใจเข้าออกเบื้องต้นหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวสัก2-3 รอบเอาสติกำหนดไว้ที่จุดกระทบที่ปลายจมูกลมหายใจเข้าเราจะรู้สึกว่าที่ปลายจมูกเย็นๆพอเราหายใจออกจะมีความรู้สึกว่าลมหายใจมันอุ่นๆนิดๆเราก็เอาสติจับไว้ตรงนั้นหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ทำไปเรื่อยๆพอเรามีสติมีสัมปชัญญะอยู่ในอารมณ์ปัจจุบันลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้จิตของเราก็จะเริ่มนิ่งพอจิตนิ่งก็ชื่อว่าจิตมีความสงบในเมื่อมีความสงบมันก็มีสมาธิมีความเบิกบานมีความชุ่มชื่นมีความแจ่มใสชื่อว่ากายก็พักจิตก็พักสิ่งนี้จะทำให้งานของเรามีความมั่นคงมีความสมบูรณ์ความผิดพลาดในงานก็จะมีน้อยสมาธิพระพุทธองค์ตรัสว่าคือความตั้งมั่นแห่งจิตความตั้งมั่นแห่งใจในเมื่อจิตใจมีความตั้งมั่นความถูกต้องความผิดพลาดในงานก็จะน้อยความถูกต้องมีมากขึ้นความผิดพลาดมีน้อยลงคุณภาพของงานก็จะสมบูรณ์และที่สำคัญจิตได้พักกายเราก็ได้พักระบบของร่างกายก็จะเป็นปกติฉะนั้นจึงอยากให้ญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งใจทำสมาธิเพื่อความสดชื่นความเบิกบานแจ่มใสเป็นกำไรของชีวิตตั้งแต่ตอนเช้าก่อนที่เราจะได้ทำงานฉะนั้นในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปประมาณ 4-5 นาทีให้ญาติโยมทั้งหลายได้เจริญสมาธิมีสติที่ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสมควรแก่การเวลาอาตมาก็ของดการใช้เสียงขอให้พบความสุขความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจโดยทั่วกัน
นัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีก็ขออนุโมทนาในความตั้งจิตตั้งใจเจริญสมาธิของท่านทั้งหลายต่อไปให้ท่านทั้งหลายได้ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าเราจะได้คลายจากการนั่งสมาธิยืดตัวขึ้นตรงหายใจเข้ายาวๆลึกๆอีกสัก 2-3 ครั้งเพื่อผ่อนคลายความรู้สึกที่แน่นๆตรงที่หน้าอกเพราะในขณะที่เราทำสมาธิร่างกายพักร่างกายระงับลงความต้องการออกซิเจนเพื่อไปหล่อเลี้ยงร่างกายมันก็น้อยลมหายใจจะเข้าถึงเพียงแค่คอเพียงแค่หน้าอกมันจึงมีอาการแน่นๆที่หน้าอกอยู่ฉะนั้นเราจะหายใจยาวเพื่อระบายความรู้สึกตรงนั้นออกมาจากนั้นก็ให้ท่านทั้งหลายได้มีสติไปไว้ที่ฝ่ามือขวาค่อยๆยกมือขวามาวางที่เข่าขวาช้าๆจากนั้นก็มีสติไปไว้ที่ฝ่ามือซ้ายค่อยๆยกมือซ้ายมาวางที่เข่าซ้ายจากนั้นจึงค่อยๆขยับเปลี่ยนท่าจากท่านั่งสมาธิมาเป็นท่านั่งพระเพียบก็ขออนุโมทนาในบุญในกุศลในการได้เจริญสมาธิภาวนาและได้แผ่บุญแผ่กุศลไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายแล้วก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงส่งไปถึงบิดามารดาปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติให้มีส่วนในบุญในกุศลในคราวครั้งนี้โดยทั่วกันและก็ท่านทั้งหลายที่ได้เจริญสมาธิภาวนาก็ขอให้มีจิตใจแช่มชื่นมีกำลังกายกำลังใจในการที่จะได้ทำงานเพื่อตอบแทนบุญคุณพื้นแผ่นดินเกิดตอบแทนชาติบ้านเมืองบริการพี่น้องประชาชนให้ได้รับความสุขได้รับความสบายจากงานที่เราทำในคราวครั้งนี้
ก็ขออำนาจแห่งบุญกุศลจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญมีความงอกงามไพบูรณ์ในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร